หลวงพ่อสอนกรรมฐานมา30 กว่าปีแล้วตั้งแต่เป็นโยมคนที่มาเรียนด้วยก็เยอะนับจำนวนไม่ถูกเห็นนะแต่ละคนที่เข้ามาศึกษามาปฏิบัติธรรมนะมีความต้องการที่แตกต่างกันส่วนใหญ่ก็ปรารถนาความสุขน้อยคนที่ปรารถนาความพ้นทุกข์ปรารถนาความสุขก็พยายามทำความดีทั้งหลายทำทานถือศีลมีงานบุญงานอะไรก็ไปตลอดเลยถามว่าดีไหมก็ดีนะก็ดีเข้าพรรษาก็แห่เทียนออกพรรษาก็มีงานโน้นงานนี้หล่อพระสร้างโน้นสร้างนี้สิ่งที่ปรารถนาเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือความสุขเพราะการทำบุญเป็นชื่อของความสุขทำบุญแล้วก็มีความสุขส่วนใหญ่ก็มุ่งไปที่ตัวความสุขเนี่ยอย่างไปหล่อพระไปสร้างพระพุทธรูปอะไรเงี้ยหวังว่าคนมากราบมาไหว้เราก็จะได้บุญไปเรื่อยๆออกดอกออกผลนับภพนับชาติไม่ถ้วนเนี่ยลงตั้งความปรารถนานะอยากได้รับบุญเยอะๆมีความสุขนับภพนับชาติไม่ถ้วนภพชาติมันก็ไม่จบหรอกมันก็ได้อย่างที่เราทำเหตุนั่นแหละถ้าเราตั้งความปรารถนาจะมีความสุขแล้วทำบุญไปลงไปดูเรื่องบุญนะมี10 ข้อใน10 ข้อนั้นนะเลือกทำไปเถอะผลที่ได้คือความสุขคนที่ภาวนานะแล้วปรารถนาความพ้นทุกข์เนี่ยมีน้อยจริงๆส่วนมากจะขอเวียนว่ายตายเกิดอย่างมีความสุขไปอีกนานๆคนที่ปรารถนาจะพ้นทุกข์พ้นการเวียนว่ายตายเกิดมีน้อยงั้นมันไม่แปลกหรอกทำไมคนทำทานถือศีลทำบุญอะไรต่ออะไรเนี่ยมีจำนวนมากนะแต่คนซึ่งจะบรรลุมรรคผลมีจำนวนน้อยเราก็เลือกเอานะเราต้องการอะไรต้องการเวียนว่ายตายเกิดอย่างมีความสุขเราก็ทำบุญไปต้องการสิ่งที่สูงกว่านั้นคือความพ้นทุกข์ก็เจริญศีลสมาธิปัญญาต้องทำจะตัดภพตัดชาติของเราให้สั้นลงสั้นลงคนส่วนใหญ่มองไม่เห็นว่าการที่เราเวียนว่ายตายเกิดไปแต่ละครั้งนะไม่มีสาระแก่นสารหรอกมีแต่ความทุกข์มองไม่เห็นตัวนี้นะก็จะหิวความสุขดิ้นรนอยากได้ความสุขคนโง่ไปทำเหตุของความทุกข์ไปปล้นไปฆ่าไปเบียดเบียนผู้อื่นก็หวังอะไรหวังก็มีความสุขคนฉลาดขึ้นมาหน่อยนะก็ทำบุญทำทานทำสาธารณประโยชน์ต่างๆอันนี้เขาจะมีความสุขนะตั้งแต่เขาเริ่มคิดจะทำก็มีความสุขแล้วอย่างเวลาเราคิดจะทำดีนะ
แค่เริ่มคิดนะว่าวางแผนที่ไปทำก็มีความสุขได้ระหว่างทำก็มีความสุขทำเสร็จแล้วนึกถึงทีไรก็มีความสุขอันนี้คนมีปัญญานะระดับหนึ่งละแล้วคนโง่คิดว่าไปปล้นเขาได้ไปข่มขืนเขาได้นะมีความสุขมันทุกข์ตั้งแต่เริ่มคิดชั่วแล้วจิตใจมันเร่าร้อนตอนไปทำชั่วมันก็ทุกข์แต่มองไม่เห็นไม่มีปัญญาจะเห็นทำไปแล้วก็ทุกข์ก็ไม่เห็นอีกไม่มีปัญญาจะเห็นคิดว่าตำรวจไม่จับไม่ได้ไม่ทุกข์คนในโลกมันมีหลายระดับตั้งแต่ระดับมืดบอดระดับที่สูงขึ้นมาก็พยายามทำความดีทั้งหลายทำบุญทั้งหลายสิ่งที่ได้ก็คือความสุขนะถ้าเรามีสติมีปัญญาจริงเราจะเห็นว่าโลกนี้ไม่ได้มีความสุขจริงโลกนี้มันทุกข์นะอย่างเรารู้สึกตอนเราเด็กๆมีความสุขนะตอนเด็กๆเคยรู้สึกอยากโตขึ้นไหมตอนเด็กก็รู้สึกไม่มีอิสระอยากกินขนมยังต้องขอสตังค์พ่อแม่อะไรเงี้ยขอให้บ้างไม่ให้บ้างอะไรเงี้ยไม่ได้พึ่งตัวเองไม่มีความสุขโตขึ้นมาก็ไปเรียนหนังสือตอนเรียนหนังสือนะคนจำนวนมากเลยก็หวังเรียนจบแล้วคงมีความสุขนะเรียนหนังสือแล้วมันเครียดตลอดนะพอเรียนจบก็ทำงานกะว่าถ้าได้เงินเยอะๆได้ตำแหน่งดีๆแล้วจะมีความสุขตรงที่หาเงินเยอะๆหาตำแหน่งดีๆแล้วก็ตีกับคนอื่นแทบตายแย่งชิงบางคนเรียนหนังสือมาด้วยกันนะเป็นเพื่อนรักกันพอโตขึ้นมาทำงานก็แย่งตำแหน่งกันนะไม่มองหน้ากันนะหรือแย่งผู้หญิงกันแย่งผู้ชายกันเพื่อนรักกันก็ไม่รักแล้วมีความสุขในโลกนะมันเจือความวุ่นวายอยู่เสมอบางทีทำงานกะว่าต้องเก็บเงินไว้สักก้อนหนึ่งหรือซื้อทรัพย์สินอะไรไว้ซื้อยุคนี้ก็นิยมไปซื้อที่ดินกะว่าทำงานสักช่วงหนึ่งนะก็จะไปทำไร่ทำนาอะไรหาความสุขของตัวเองเพราะรู้สึกว่าชีวิตของคนเมืองมันวุ่นวายเหลือเกินปัจจุบันก็เลยทุกข์นะแล้วก็ฝันถึงความสุขในอนาคตมันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กนะตอนเด็กๆก็ทุกข์ไม่มีอิสระไม่มีเงินคิดว่าโตขึ้นแล้วจะดีพอช่วงเรียนหนังสือก็คิดว่าเรียนจบแล้วจะดีเรียนจบแล้วก็ทำงานคิดว่าได้เงินเยอะๆได้ตำแหน่งดีๆเขาจะดีมีชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยทำไปช่วงหนึ่งเหนื่อยมากๆคิดว่าถ้ารีไทร์ได้ก็จะดีนะทิ้งสังคมเมืองที่วุ่นวายตื่นแต่เช้าก็ตาลีตาเหลือกไปทำงานกันกลับมาบ้านดึกๆเดินๆเหนื่อยรู้สึกชีวิตในเมืองวุ่นวายเหลือเกินคิดว่าไปอยู่บ้านนอกดีกว่าซื้อที่ซื้ออะไรไว้คนไม่เคยทำเกษตรนะนึกว่าง่ายไม่ง่ายหรอกนะส่วนใหญ่มาเริ่มทำส่วนใหญ่ก็เจ๊งนะไปไม่รอดทุกข์อีกแล้วจนกระทั่งแก่นะคิดว่าวันหนึ่งจะได้มีความสุขวันหนึ่งจะได้มีความสุขหมดวัยทำงานแล้วคิดว่าเราจะได้พักผ่อนจะได้มีความสุขมันก็ไม่มีพอหมดวัยทำงานนั้นก็เริ่มเป็นวัยเจ็บป่วยมากขึ้นแล้ว
เงินทองที่ได้ไว้นะเก็บอุตสาห์อดออมไว้ก็ไปจ่ายค่ายาค่าหมอไม่มีความสุขอีกแล้วจนกระทั่งเจ็บมากๆนะอยากตายหลวงพ่อเคยเห็นนะอยากตายเมื่อไหร่จะตายสักทีเมื่อไหร่จะตายสักทีเพราะว่าชีวิตมันทุกข์เหลือเกินถ้าตายแล้วมันจะมีความสุขเนี่ยคนในโลกนะมันน่าสงสารจริงมันดิ้นรนแสวงหาความสุขแล้วมันก็ไม่เคยได้คิดว่าถ้ามีอย่างนี้ถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าไม่มีอย่างนี้ถ้าไม่เป็นอย่างนี้แล้วจะสุขแล้วมันไม่ได้อย่างที่ตั้งใจหรอกบางคนเขาก็บอกกันนะบอกว่าตอนเด็กๆยังมีเวลามีเวลาว่างๆมีเวลาไปวิ่งไปเล่นสุขภาพก็แข็งแรงแต่ไม่มีเงินตอนวัยทำงานเริ่มมีเงินแล้วสุขภาพก็ยังดีแต่ไม่มีเวลาพอแก่ลงมามีเวลาแล้วว่างๆไม่ได้ทำอะไรแล้วเงินทองบางทีก็เก็บเอาไว้มีเงินแต่ไม่มีกำลังชีวิตตั้งแต่เด็กจนแก่นะมันมีแต่ความขาดตลอดขาดนะไม่มีความสุขหรอกยิ่งถึงจุดที่ต้องพึ่งพาคนอื่นยิ่งลำบากมากเลยมีคนก็เปรียบเทียบก็น่าฟังดีนะเป็นคำเปรียบเทียบบอกคนอายุเรา50เนี่ยลูกหลานต้องการตัวนะเพราะกำลังแข็งแรงมีรายได้ดีมีชื่อเสียงมีกำลังลูกหลานก็แย่งกันเปรียบเหมือนลูกบาสเกตบอลแย่งกันแทบเป็นแทบตายนะพยายามยึดครองไว้ไม่ปล่อยพออายุ60เริ่มหมดกำลังลงแล้วแต่ยังมีเงินอยู่ลูกหลานก็พยายามเลี้ยงเอาไว้บอกเหมือนลูกวอลเลย์บอลดีดกันอย่างนี้ไม่ยอมตีไปง่ายๆพอถึงอายุ70นะมันเป็นภาระของคนอื่นแล้วเปรียบเหมือนลูกฟุตบอลถ้าวิ่งมาข้างเราก็เตะออกไปให้ไกลๆเนี่ยพอแก่ๆแล้วนะลูกหลานก็อยากเตะไปไกลๆพอถึง80เขาบอกเหมือนลูกกอล์ฟถ้าหวดทีหนึ่งไปไกลๆได้ก็ดีแล้วถ้าหวดทีเดียวลงหลุมได้นะยิ่งสุดยอดเลยนะโฮลอินวันนะเนี่ยในโลกนะมันดูไปเถอะมันหาความสุขหาความสงบอะไรไม่ได้จริงหรอกยิ่งถ้าต้องพึ่งคนอื่นนะยิ่งลำบากนี่ผู้มีปัญญานั้นก็จะเห็นนะชีวิตในโลกไม่เห็นจะดีตรงไหนเลยแย่งชิงกันทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต่างอะไรกับสัตว์เดรัจฉานพวกสัตว์นะมันก็แย่งพื้นที่กันใช่ไหมแย่งอาหารกันแย่งตัวเมียก็สู้กันแย่งชิงกันอุตลุดเลยนะสุดท้ายก็ว่างเปล่าทุกสิ่งที่เราแย่งชิงมาได้นะสุดท้ายก็ว่างเปล่าจริงๆเราอะไรไว้ไม่ได้สักอย่างหนึ่งนะงั้นอยู่กับโลกนะถ้าเรายังรักที่จะอยู่กับโลกก็พยายามทำความดีเท่าที่ทำได้อย่าทำความดีจนทุกข์บางคนมีเงินเท่าไหร่ก็ไปให้พระหมดให้วัดหมดหวังว่าชาติหน้าจะรวยมันจนตั้งแต่ชาตินี้แล้วนะบางคนทำบุญจนไม่มีจะกินไม่มีบ้านจะอยู่ไอ้นั่นโง่นะเข้าขั้นโง่เลยงั้นทำบุญทำอะไรนะมีโอกาสทำก็ทำแบบรู้จักประมาณตัวพอดีรู้จักคำว่าพอดีนะชีวิตก็จะทุกข์น้อยหน่อยไม่รู้จักคำว่าพอดี
ทุกข์แน่นอนกระทั่งทำดีนะทำบุญนะก็ต้องรู้จักคำว่าพอดีแต่ถ้าเราเห็นว่าโลกไม่มีสาระนะเราอยากพ้นโลกจริงๆเราลงมือปฏิบัติธรรมนะการปฏิบัติธรรมคือการศึกษาตัวเองเรียนรู้ตัวเองเบื้องต้นก็พยายามศึกษาตัวเองไม่ใช่ศึกษาคนอื่นดูตัวเองไม่ใช่ดูคนอื่นถ้าคิดจะปฏิบัติแล้วก็คอยดูคนอื่นไปไม่รอดสนใจอย่างมาบวชนะคนอื่นเขาจะทำอะไรอะไรเงี้ยใครก็จะขยับซ้ายขยับขวาอะไรรู้หมดเลยความชั่วของตัวเองมองไม่เห็นอย่างนี้ล้มเหลวเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากพ้นทุกข์จริงเราเรียนรู้ตัวเองเราดูตัวเองไว้สนใจโลกข้างนอกเท่าที่จำเป็นให้มันเด็ดเดี่ยวลงไปที่จะเรียนรู้ตัวเองการเรียนรู้ตัวเองนั่นก็คือการมีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางคอยรู้ลงไปเรื่อยๆร่างกายเราเคลื่อนไหวยังไงคอยรู้สึกหรือหน้าตาเรามันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเวลามีความสุขหน้าตาเราก็เป็นแบบหนึ่งมันรู้ด้วยใจนะไม่ต้องไปดูกระจกหรอกเวลาโกรธนะหน้าตาน่าเกลียดไหมเวลาหื่นนะมีราคะรุนแรงก็น่าเกลียดหน้าตาเวลาหลงหน้าตาก็น่าเกลียดนะถ้าเราคอยดูหน้าตัวเองนะคอยระลึกถึงหน้าของตัวเองเราจะเห็นเลยทุกคราวที่มีกิเลสเกิดขึ้นหน้าตาเราน่าเกลียดอย่างเวลาเราโกรธหน้าตาเหมือนยักษ์เหมือนมารดูไม่ได้เลยเวลาเรามีราคะหน้าตาเราก็เป็นพวกเปรตนะดูไม่ได้เลยเวลาเราหลงเราก็คล้ายๆเดรัจฉานนะเผลอเพลินหลงไปเนี่ยคอยรู้สึกหน้าตัวเองตอนเผลอเพลินนึกถึงหน้าตัวเองปุ๊บเหมือนหน้าหมาเลยหมามันชอบหลงเหม่อเพลินไปนี่รู้สึกร่างกายตัวเองเคลื่อนไหวรู้สึกนั่งอยู่รู้สึกยืนอยู่รู้สึกเดินอยู่รู้สึกนอนอยู่รู้สึกไปเอารู้สึกไม่ใช่คิดนะถ้าเจริญปัญญาจริงๆในขั้นเจริญวิปัสสนาจริงๆรู้สึกเอาไม่ใช่คิดเอาความรู้สึกสำคัญกว่าความคิดนะเพราะฉะนั้นเราเคยรู้สึกในร่างกายยิ้มรู้สึกร่างกายหน้าบึ้งรู้สึกร่างกายเฉยหายใจออกรู้สึกร่างกายหายใจเข้ารู้สึกเนี่ยคอยรู้สึกไปนะการเรียนรู้ตัวเองไม่ใช่นั่งภาคนั่งบรรยายตัวเรามีระบบประสาทอย่างนี้นะมีเส้นโลหิตอย่างนี้มีกล้ามเนื้ออย่างนี้นะมีกระดูกอย่างนี้อันนั้นเอาไว้ให้นักเรียนแพทย์เขาเรียนนะนักกรรมฐานไม่ต้องเรียนอย่างนั้นนะรู้สึกลงมานะในร่างกายนี้เลยร่างกายนี้นั่งอยู่ร่างกายนี้เดินอยู่ร่างกายนี้นอนอยู่ร่างกายนี้เคลื่อนไหวร่างกายนี้หยุดนิ่งร่างกายนี้กำลังยิ้มร่างกายนี้ทำหน้าบึ้งอย่างเงี้ยร่างกายหันซ้ายแลขวาอะไรเนี่ยคอยรู้สึกไปนะรู้สึกถึงความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงของร่างกายไปนี่แหละเป็นวิธีที่จะเรียนรู้ร่างกายตัวเองส่วนการเรียนรู้จิตใจตัวเองนะก็ใช้ความรู้สึกอีกแล้วจิตใจเรามีความรู้สึกอะไรรู้ทันมันไปเรื่อยๆจิตใจรู้สึกสุขก็รู้ทันจิตใจรู้สึกทุกข์ก็รู้ทันจิตใจโลภโกรธหลงฟุ้งซ่านหดหู่ก็รู้ทันจิตเป็นกุศลก็รู้ทันคอยรู้ไปเรื่อยๆ
เป็นความรู้สึกโกรธเกิดขึ้นเราก็รู้ว่ามีความโกรธเกิดขึ้นความรู้สึกโลภเกิดขึ้นเรารู้ทันเนี่ยตอนนี้มันรู้สึกโลภแล้วเนี่ยก็จะเห็นนะความโลภมันเกิดขึ้นมาเรียนรู้ไปเรื่อยๆการที่เราเรียนรู้กายสุดท้ายเราจะเข้าใจกายการที่เราเรียนรู้จิตนะจิตเนี่ยมีความรู้สึกนึกคิดพิสดารมากมายเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาทุกคราวที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์นะจิตก็มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นสุขบ้างทุกข์บ้างดีบ้างร้ายบ้างเรามีสติรู้ไปเรื่อยๆพอเรารู้มากๆนะต่อไปเราก็เข้าใจจิตนะเข้าใจรู้กายก็เข้าใจกายรู้จิตก็เข้าใจจิตเนี่ยการเรียนรู้ตัวเองนะเริ่มจากคอยสนใจดูกายดูใจของตัวเองไม่ไปดูคนอื่นหรอกดูตัวเองพอดูเนืองๆดูบ่อยๆต่อไปก็เกิดความรู้ถูกความเข้าใจถูกร่างกายเหมือนหุ่นยนต์ตัวหนึ่งเท่านั้นเองนะเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงไปเหมือนเครื่องจักรนะเครื่องจักรอันนี้ตอนเครื่องจักรยังใหม่ๆก็แข็งแรงมีกำลังมากพอเครื่องจักรนี้เก่าลงเห็นไหมกำลังมันก็ตกลงเหมือนเครื่องยนต์นะเก่าๆแล้วกว่าจะสตาร์ทได้ก็ลำบากเหมือนร่างกายเราเนี่ยตอนเด็กๆนึกจะไปไหนก็ลุกพรวดพลาดวิ่งอ้าวไปเลยเครื่องยนต์มันยังใหม่พออายุเยอะๆเครื่องยนต์มันเก่านะกว่าจะติดเครื่องได้ไม่ใช่ง่ายไงนอนอยู่นะจะลุกขึ้นนั่งจะลุกขึ้นเดินก็ต้องเว้นระยะต้องมีเวลาลุกขึ้นนั่งแล้วลุกพรวดพลาดไปเลยนะจากนอนนะลุกพรวดแล้วก็เดินเลยหัวทิ่มเลยนะเครื่องยนต์มันสำลักแล้วเดี๋ยวก็เครื่องดับหัวทิ่มดินไปงั้นร่างกายจริงๆก็เหมือนเครื่องจักรเท่านั้นเองเครื่องจักรยังใหม่ๆก็ทำงานคล่องแคล่วใช้งานไปนานๆนะชำรุดทรุดโทรมบางทีก็ต้องเปลี่ยนมีอะไรมาเปลี่ยนแต่เดิมก็มีเรื่องเปลี่ยนเลนส์ลูกตานะเป็นต้อกระจกอะไรเงี้ยเปลี่ยนของง่ายๆก่อนหลังๆก็มาเปลี่ยนหัวใจเปลี่ยนโน้นเปลี่ยนนี้เปลี่ยนได้เยอะขึ้นคล้ายๆเครื่องยนต์เนี่ยทรุดโทรมมากแล้วนะก็ไปซื้ออะไหล่เซคันด์แฮนด์มาเอามาใส่แทนอะไหล่ใหม่หาไม่ได้ไปซื้ออะไหล่เซคันด์แฮนด์มาซื้อเครื่องยนต์เก่าๆจากญี่ปุ่นมาเอามาเปลี่ยนในเครื่องจักรของเราซึ่งมันเก่ากว่าก็เหมือนเรารอบริจาคนะร่างกายอวัยวะต่างๆเป็นของเซคันด์แฮนด์ทั้งนั้นแหละบริจาคดวงตาที่เราได้มาก็ดวงตาเซคันด์แฮนด์คนอื่นเขาใช้มาก่อนบริจาคหัวใจไหมหัวใจเซคันด์แฮนด์คนอื่นเขาก็ใช้มาก่อนคล้ายๆจะต้องซ่อมเครื่องยนต์อันนี้คือร่างกายนี้ต้องซ่อมแล้วถึงขนาดต้องเปลี่ยนอะไรแล้วเพราะมีอะไรเก่าๆก็มาใส่ไปก่อนนะพอทนอยู่ได้อีกช่วงหนึ่งสุดท้ายไม่รู้จะเปลี่ยนอะไรนะเปลี่ยนไปหมดแล้วสุดท้ายเราเปลี่ยนภพเครื่องจักรพังเป็นเข้าไปเป็นเศษเหล็กนะเป็นเครื่องจักรก็เป็นเศษเหล็กเอาไปหลอมมาใหม่เป็นร่างกายเราตายใช่ไหมก็กลับเป็นธาตุเอาไปฝังดินไว้ต้นไม้ก็มากินไปสัตว์ก็มากินต้นไม้คนก็มากินสัตว์อะไรเนี้ยก็กลับมาเป็นเนื้อเป็นหนังของคนอื่นต่อนี่ไอ้ที่แย่งกันแทบเป็นแทบตายสุดท้ายก็ว่างเปล่านะไม่มีสาระไม่มีแก่นสารอะไรหรอกเพราะร่างกายจริงๆนะถ้าเราเรียนรู้กายไปเรื่อยๆเราจะรู้ร่างกายไม่มีสาระแก่นสาร
ร่างกายนี้ไม่เที่ยงร่างกายนี้ถูกความทุกข์บีบคั้นอยู่ตลอดเวลาด้วยความหิวด้วยความกระหายด้วยความหนาวด้วยความร้อนด้วยความเจ็บไข้ได้ป่วยถูกบีบคั้นตลอดเวลาร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวตนอะไรที่แท้จริงเหมือนเครื่องจักรตัวหนึ่งเท่านั้นเองเครื่องจักรวันหนึ่งนี้ก็ต้องพังไปการที่เราเรียนรู้ร่างกายมากๆนะเราก็เข้าใจความจริงของร่างกายมันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราการที่เราคอยเห็นจิตเนืองๆนะเห็นจิตทำงานบ่อยๆต่อไปเราก็เข้าใจจิตนี้เดี๋ยวก็สุขจิตนี้เดี๋ยวก็ทุกข์จิตนี้เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็โลภเดี๋ยวก็โกรธเดี๋ยวก็หลงเดี๋ยวก็ฟุ้งซ่านเดี๋ยวก็หดหู่จิตใจนี้ไม่มีความแน่นอนเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาสั่งให้ดีก็ไม่ได้สั่งให้สุขก็ไม่ได้ห้ามชั่วก็ไม่ได้ห้ามทุกข์ก็ไม่ได้เรียนรู้จิตใจนะรู้ทันความรู้สึกอะไรเกิดก็รู้ไปสุดท้ายก็เข้าใจจิตใจนี้เต็มไปด้วยความไม่เที่ยงจิตใจนี้ทนอยู่ไม่ได้ในภาวะอันใดอันหนึ่งจิตใจนี้ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราสั่งไม่ได้นะอันนี้เราเรียนรู้ตัวเองจนเราเข้าใจตัวเองสุดท้ายเราก็ปล่อยวางตัวเองดูกายเห็นความจริงไม่เห็นมีสาระแก่นสารเลยก็วางกายดูจิตไปเรื่อยนะก็เห็นจิตนี้ไม่มีสาระแก่นสารเลยก็วางจิตได้วางกายได้เราก็ไม่ทุกข์เพราะกายแล้วกายนะมันทุกข์อยู่โดยตัวของมันเองเพราะมันเป็นวัตถุเป็นรูปธรรมก็ตกอยู่ใต้กองทุกข์แต่จิตที่มันวางกายแล้วมันไม่ทุกข์ไปกับกายกายมันทุกข์ไปจิตมันไม่ทุกข์ด้วยถ้าเราวางจิตได้นะเราก็ไม่ทุกข์นะจะกระทบอารมณ์ที่ดีกระทบอารมณ์ที่ไม่ดีอะไรนะจิตใจก็ไม่กระเพื่อมหวั่นไหวไม่ทุกข์ไปด้วยงั้นถ้าเราต้องการความพ้นทุกข์นะเรียนรู้ตัวเองจนเข้าใจตัวเองจนปล่อยวางตัวเองได้ถ้าไม่สนใจเรียนรู้ตัวเองคอยจะดูคนอื่นเขาใครก็จะทำอะไรใครก็จะหันซ้ายหันขวาใครก็จะมองหน้าอะไรอย่างนี้นะอุบาทมากเลยนะโง่นะโง่อย่างแรงเลยเรียนรู้ตัวเองไม่ใช่ไปดูคนอื่นแล้วเห็นความจริงของกายของใจตัวเองนะไม่ใช่หลงโลกเพลิดเพลินว่ากายนี้ดีเหลือเกินจิตใจของเรานี้ดีเหลือเกินเรียนรู้ลงไปสุดท้ายมันถึงจะวางได้ตรงที่เราสามารถวางความยึดถือในกายในใจได้เราชนะแล้วชนะความโง่ของเราเองชนะความหลงผิดของเราเองชนะกิเลสชนะความปรุงแต่งทั้งปวงชนะตัวเองไม่ใช่ชนะคนอื่นพระพุทธเจ้าท่านก็สอนนะชนะตัวเองนะมันเป็นเลิศนะชนะคนอื่นก่อเวรนะเราชนะคนนี้เราก่อเวรทำให้เขาเจ็บช้ำเขาก็เกลียดเราเขาก็อาฆาตเราเอาชนะตัวเองได้โดยเฉพาะการเอาชนะกิเลสชนะความฟุ้งซ่านปรุงแต่งชนะความหลงผิดของตัวเองก็วางความยึดถือในกายในใจได้นั่นคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชาวพุทธเรา
งั้นอย่างถ้าเราลงมือปฏิบัตินะเราไม่ได้คิดที่จะเอาชนะกิเลสตัวเองชนะความโง่ของเราเองปฏิบัติแล้วหวังว่าจะถูกหวยจะเฮงจะอย่างโน้นจะอย่างนี้อย่างอ่อนนักยังเวียนว่ายตายเกิดอีกนานลองวัดใจเราดูด้วยความซื่อสัตย์วัดใจตัวเองดูขนาดนี้นะในชีวิตเราเนี่ยเราอยากชนะตัวเองหรือเราอยากชนะคนอื่นอยู่ซื่อสัตย์นะในการประเมินตัวเองดูถ้าเรายังคิดจะชนะคนอื่นโอกาสที่จะเกิดมรรคเกิดผลอะไรยังไม่เกิดหรอกเพราะอยากชนะคนอื่นแล้วก็จะสนใจคนอื่นดูแต่คนอื่นว่าเขาทำอะไรไม่ได้เรียนรู้กายรู้ใจตัวเองแล้วมันจะวางกายวางใจตัวเองได้ไงงั้นเราดูตัวเองเลยนะบางคนบอกว่าภาวนามา10 ปี20 ปีแล้วทำไมมันไม่ได้ผลทำไมคนอื่นเขาภาวนา7 วัน7 เดือนอะไรเขาได้ผลแล้วเพราะความมุ่งหมายไม่เหมือนกันความมุ่งหมายที่ต่างกันก็ทำให้เกิดการกระทำที่ต่างกันการกระทำที่ต่างกันก็ทำให้เกิดผลของการกระทำแตกต่างกันถ้าความมุ่งหมายอยากอยู่กับโลกอยากมีความสุขก็เกิดการกระทำทำบุญผลก็มีความสุขอย่างโลกชั่วครั้งชั่วคราวอยากมีความสุขแต่ทำชั่วทำบาปก็มีผลเป็นความทุกข์อยากชนะกิเลสอยากชนะตัวเองชนะความโง่ของตัวเองแหละไม่ใช่ชนะเรื่องอื่นหรอกบางคนบอกชนะตัวเองเป็นยังไงเช่นอยากกินข้าวแล้วไม่กินนี่ชนะตัวเองไม่ใช่นะอยากนอนแล้วก็ไม่นอนไม่ใช่นะชนะตัวเองก็คือชนะความไม่รู้ชนะความโง่ของตัวเองนะเป็นชัยชนะที่สำคัญที่สุดถ้ามีความอยากแล้วก็ต่อต้านเก็บกดนะแล้วบอกชนะแล้วอันนั้นไม่ใช่วิถีของพุทธในลัทธิศาสนาอื่นเขาก็มีเขาทรมานร่างกายเจ็บปวดแสนสาหัสนะบางคนทรมานหนักจริงๆนะจนพิกลพิการเลยหลวงพ่อเคยไปอินเดียครั้งหนึ่งนะเห็นพวกเขาบำเพ็ญตบะนะบางคนเขาชูมืออย่างเงี้ยชูอยู่งั้นทั้งวันทั้งคืนไม่เอามือลงเลยเขาชนะใจตัวเองนะไม่เอามือลงแขนรีบเลยมือพิการได้อะไรขึ้นมาไม่ได้ปัญญาอะไรเลยไม่ได้ความพ้นทุกข์อะไรเลยเพราะฉะนั้นการชนะตัวเองไม่ใช่การทรมานตัวเองบอกแล้วว่าจะชนะตัวเองนะก็คือต้องเข้าใจตัวเองจะเข้าใจตัวเองก็เกิดจากการเรียนรู้ตัวเองรู้กายรู้ใจอย่างที่มันเป็นไปเรื่อยๆแล้วจะเข้าใจมันเข้าใจมันก็ปล่อยวางตรงที่วางได้นั่นแหละเราชนะแล้ววางได้คือชัยชนะนะช่วงชิงมาได้ไม่ใช่ชัยชนะในทางธรรมที่แท้จริงหรอกในอรรถกถาแล้วมีเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งพระสมัยก่อนนะชอบมากเลยชอบเล่าเพราะบางทีมีผลประโยชน์แฝงบอกมีวันหนึ่งพระพุทธเจ้าท่านเทศน์นะก็มีพราหมณ์ยากจนคนหนึ่งนะแกจนมากนะบ้านเนี้ยมีผ้านุ่งกับเมียเนี่ยมีคนละผืนแล้วนะส่วนผ้าห่มนะสังเกตว่าแขกก็จะมีผ้าห่มในบ้านมีอยู่ผืนเดียวเพราะงั้นถ้าสามีจะออกจากบ้านเมียต้องอยู่บ้านถ้าเมียจะออกจากบ้านนะตัวผัวมันก็ต้องอยู่บ้านมีผ้าคลุมไหล่ผ้าคลุมตัวเนี่ยผืนเดียววันหนึ่งนะตาผัวเนี่ยอยากฟังเทศก็ห่มผ้าไป
ตอนเย็นๆพระพุทธเจ้าท่านจะเทศน์ปกติท่านก็เทศน์ไปช่วงหนึ่งแหละพอดึกๆท่านก็เลิกให้คนกลับบ้านไปไม่ดึกมากหรอกแต่วันนั้นท่านพิเศษนะท่านเทศน์ไม่เลิกเพราะอีตาคนนี้อยู่ในข่ายที่ท่านจะโปรดแล้วท่านก็ทนนะเทศตั้งแต่หัวค่ำเทศไปจนจะสว่างเลยไม่เลิกแต่นี่ยังไม่ได้ธรรมะช่วงที่พระเจ้าเทศนะพระเจ้าโกศลพระเสนที่โกศลเพิ่งไปทำสงครามชนะมากำลังลำพองใจนะว่ารบชนะมาฆ่าศึกแพ้ไปแล้วก็มาเฝ้าพระพุทธเจ้าด้วยคล้ายๆจะได้มาอวดรบชนะมาแล้วนี่ก็มานั่งฟังพระพุทธเจ้าเทศด้วยพระเจ้าก็เทศไปนะอีตาพราหมณ์นั้นก็ศรัทธาเกิดศรัทธาตั้งแต่หัวค่ำเลยอยากจะหาอะไรเป็นเครื่องบูชาเป็นอามิสบูชาพระพุทธเจ้าทั้งเนื้อทั้งตัวเขามีแต่ผ้าห่มอยู่ผืนเดียวคิดไม่ตกนะถ้าถวายไปแล้วเดี๋ยวเมียก็จะด่านะเมียก็ไม่มีใช้ตัวเองก็ไม่มีใช้ก็ลังเลอยู่ตอนหัวค่ำก็ตัดใจไม่ได้ตอนดึกก็ตัดใจไม่ได้ตอนใกล้สว่างศรัทธาแรงกล้าเต็มที่ขึ้นมาก็ถวายผ้าได้แล้วก็ร้องตะโกนมาว่าชัยยะชัยยะชนะแล้วพระเจ้าโกศลนะฟังแล้วหมั่นไส้เราต่างหากล่ะชนะเองไปรบกับใครแก่ป่านนั้นแล้วจะไปชนะใครได้พระเจ้าแผ่นดินนะเพิ่งรบชนะมายังไม่ตะโกนเลยว่าชนะแล้วแต่นี่ไม่เห็นทำอะไรนะบอกชนะก็ซักเลยว่าแกชนะอะไรชนะใจตัวเองได้แล้วกล้าเสียสละได้แล้วในตำราก็เลยบอกโอ้ยพระเจ้าโกศลปรับปลื้มใจนะเลยให้ผ้าซะทั้งหลายผืนอะไรนะสมัยก่อนพวกพระชอบเทศนะคนจะได้เอาของมาให้ หลังๆไม่ค่อยเทศนะไม่ค่อยมีเท่าไหร่แล้วพระเจ้าท่านก็บอกชนะตัวเองนะเลิศที่สุดดีที่สุดนะท่านแสดงธรรมถึงจุดนี้แต่คนนี้แกก็ได้พระโสดาบันแกเห็นแล้วตัวแกไม่มีหรอกชนะตัวเองนะสูงสุดเลยก็เพราะว่าตัวเองไม่มีนะมีแต่รูปธรรมนามธรรมนิทานเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าไม่รู้มันไม่ได้อยู่ในตัวพระไตรปิฎกอยู่ในอรรถกถาแต่ว่าเนื้อหาใจความมันสำคัญก็คือชนะคนอื่นสู้ชนะตัวเองไม่ได้ชนะตัวเองก็คือชนะกิเลสของตัวเองได้ดีที่สุดงั้นพวกเราเป็นนักสู้นักปฏิบัติคือนักต่อสู้นะต้องเอาชนะตัวเองให้ได้วิธีจะชนะคือเรียนรู้ตัวเองมีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางถ้าทำอย่างนี้นะเนืองๆทำบ่อยๆต่อไปจะเข้าใจตัวเองรูปนี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาจิตนี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานี่เข้าใจแล้วพอเข้าใจก็วางตรงที่วางได้นั่นแหละคือชัยชนะในโลกใช่ไหมต้องได้มาถึงจะชนะวิ่งเร็วก็ได้เหรียญทองเตะบอลเก่งก็ได้เหรียญได้ถ้วยอะไรเงี้ยไม่ต้องมีการได้ขึ้นมาในทางธรรมของเรานี่นะวางได้นะถึงจะชนะ
วางไม่ได้ยึดเอาไว้ก็ทุกข์นั่นแหละงั้นเราไปทำบุญทำทานอะไรนะแล้วก็ปรารถนาขอมีความสุขหลายภพหลายชาติมันก็มีความสุขนะสุขอย่างโลกสุขเจือทุกข์แล้ววันหนึ่งพออินทรีย์เราแก่กล้าเราภาวนาเราย้อนระลึกไปเราจะพบเลยว่าไอ้ที่คิดว่าสุขนั้นนะที่จริงทุกข์ทั้งนั้นเลยนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรตั้งอยู่นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับไปมีแค่นั้นเองโง่ซะตั้งนานกว่าจะเข้าใจความจริงแล้ววางได้ของเราก็สำรวจตัวเองนะเราต้องการอะไรพวกบ้าบุญไม่ใช่พวกอยากพ้นทุกข์นะพวกบ้าบุญพวกนี้อยากมีความสุขนานๆก็สุขโลกสุขเจือทุกข์ไปอยากพ้นทุกข์จริงก็เรียนรู้ตัวเองไปเข้าใจตัวเองปล่อยวางตัวเองไปวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้ก็พอแล้วนะไปสำรวจตัวเองว่าจริงๆต้องการอะไรแน่ถ้าเราต้องการเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในโลกเราทำบุญไปแล้วเราหัดภาวนาอย่างที่หลวงพ่อสอนนี่แหละเพื่ออะไรเพื่อเป็นนิสัยหมายถึงให้ติดอยู่ในกมลสันดานให้ติดฝังอยู่ในใจเราเคยชินที่จะปฏิบัติไว้อีกนับพบนับชาติไม่ถ้วนนะสิ่งเหล่านี้มันสะสมไปเรื่อยๆเราจะแก่กล้าขึ้นแล้วเราจะมีกำลังนะที่จะภาวนาออกจากโลกออกจากทุกข์ภาวนาเพื่อพ้นทุกข์ละไม่ใช่เพื่อมีความสุขงั้นถ้าเราอินทรีย์แก่กล้านะเราก็ภาวนามุ่งไปสู่ความพ้นทุกข์เลยเรียนรู้ตัวเองเข้าใจตัวเองปล่อยวางตัวเองไปอินทรีย์เรายังไม่แก่กล้าไม่พร้อมที่จะทำขนาดนั้นไม่เป็นไรทำความดีไว้นะทำบุญอย่างเดียวไม่พอนะมีโอกาสได้ยินธรรมะภาคปฏิบัติแล้วให้ลงมือปฏิบัติด้วยไม่ต้องกลัวบรรลุมรรคผลเร็วหรอกนะตั้งใจทำแทบเป็นแทบตายยังไม่บรรลุเลยนะนี่ทำเล่นนะทำบ้างหยุดบ้างเนี่ยทำให้เป็นนิสัยให้เคยชินเอาไว้ชาติต่อไปจะได้ภาวนาง่ายนะตั้งความหวังไว้อย่างนี้แหละถ้าทำบุญทำอะไรไม่เยอะๆชาติต่อไปจะได้ไม่ลำบากไม่ทุกข์มากเห็นไหมมีทางให้เราเลือกเรามีอิสระที่จะเลือกที่จะเวียนว่ายตายเกิดอย่างมีความสุขก็ทำไปแต่ฉลาดหน่อยนึงก็คือหัดภาวนาไว้ด้วยหัดเจริญสติไว้ด้วยถ้ามุ่งไปสู่ความพ้นทุกข์นะก็ต้องให้เด็ดเดี่ยวลงมาศีลสมาธิปัญญาต้องทำเจริญปัญญาก็คือเรียนรู้ตัวเองจนเข้าใจตัวเองจนปล่อยวางตัวเองได้นั่นเป็นผลของปัญญาเทศให้ฟังเท่านี้นะวันนี้เบอร์หนึ่งปัจจุบันฝึกในรูปแบบโดยการฟัง YouTube หลวงพ่อเมื่อจิตเริ่มสงบจึงนั่งสมาธิและตามรู้จิตคิดเป็นพวกทิฏฐิจริตในชีวิตประจำวันมีอิริยาบถย่อยเป็นวิหารธรรมคอยรู้ร่างกายที่เคลื่อนไหวและจิตที่หลงอยากถามหลวงพ่อว่าทำสมถะได้ถูกต้องเกิดจิตตั้งมั่นและเป็นกลางดูไตรลักษณ์และมีสมาธิมากพอแล้วหรือยังคะสมาธินะมันก็เหมือนแบตมือถือมันก็รั่วไปเรื่อยๆก็ต้องทำทุกวันมันถึงจะมีกำลังสมาธิเป็นเรื่องเข้าใจยากนะ
ส่วนใหญ่เราคิดว่าเรากำหนดจิตให้อยู่ในอารมณ์เดียวนิ่งๆเนี่ยคือสมาธิก็สมาธิเหมือนกันแหละแต่มันยังไม่ใช่สัมมาสมาธิแท้สมาธิแท้ๆคือใจมันตั้งมั่นขึ้นมาทำหน้าที่เห็นสภาวะทั้งหลายตามที่มันเป็นอย่างขณะนี้ใจเราตั้งมั่นหรือเราบังคับใจอยู่สังเกตออกไหมตราบใดที่เรายังบังคับอยู่นะแสดงว่าสมาธิเรายังไม่ถูกสมาธิเรายังไม่พอเราทำสมาธิให้หลวงพ่อดูสิไปทำอย่างนี้นะใช้ได้นะระวังนิดเดียว ทำอย่าให้มันเคลิ้มถ้าทำเราเคลิ้มโมหะมันเข้าสมาธิทำไปนะแต่อย่าให้ขาดสติถ้าขาดสติสมาธิมันล้ำหน้าไปนะใจมันจะเคลิบเคลิ้มเพลินไปนะรู้สึกไว้อย่าไปแต่งจิตให้มันนิ่งอย่าไปแต่งจิตให้มันสงบทำกรรมฐานไปด้วยจิตใจธรรมดาใช้จิตธรรมดาซิทำจิตธรรมดาก่อนจิตธรรมดาละทำกรรมฐานไปซิด้วยจิตธรรมดานี้นะเริ่มเคลิ้มแล้วรู้สึกไหมตัวเนี้ยมันมีโมหะแทรกนะมันมืดมัวเคลิ้มซึมไปนะงั้นเวลาเราทำสมาธินะต้องมีสติกำกับรู้สึกอย่าเคลิ้มอย่าลืมตัวรู้สึกเรื่อยๆยกเว้นเวลาต้องการพักปล่อยให้หลับปล่อยให้มันสงบลึกลงไปแต่ถ้าเราจะฝึกสมาธิให้คล่องตัวในการเจริญปัญญามีสติกำกับอย่าให้มันเคลิ้มลืมเนื้อลืมตัวไปที่ฝึกอยู่ก็พอได้นะดีอยู่อดทนค่อยๆฝึกค่อยๆเรียนรู้ตัวเองไปอย่าไปแต่งจิตให้นิ่งให้ว่างให้สงบใช้จิตใจธรรมดาทำกรรมฐานไปสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างแล้วมันสงบเองถ้าอยากสงบมันจะซึมถ้าจงใจนั่งแล้วจะให้สงบจะซึมนะไม่ดีแต่ถ้าเรามีสติอยู่เนี่ยถ้าเราสงบนะก็รู้เนื้อรู้ตัวสว่างไสวอยู่ภายในเบอร์สองเบอร์หนึ่งใช้ได้นะทำอีกภาวนาหายใจเข้าพุทธออกโทวันละ 15-30 นาทีแต่ในชีวิตประจำวันยังภาวนาได้ไม่สม่ำเสมอและยังไม่สามารถเห็นร่างกายขยับทั้งตัวได้ยังยินดียินร้ายกับการปรุงแต่งอยู่เริ่มเห็นว่าจิตเดินปัญญาได้บ้างแล้วผมขอวิหารธรรมที่เหมาะกับผมด้วยครับหายใจมาก็ใช้ได้นะหายใจไปแล้วจิตเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงรู้สึกเอาหายใจไปแล้วเวลาเราเคลื่อนไหวแล้วเราลืมการหายใจรู้สึกเอาใช้ลมหายใจเป็นวิหารธรรมก็ได้นะที่ฝึกอยู่ก็ดีอยู่ตรงนี้หลงนะตรงนี้หลงจิตมันไหลไปแล้วเราไม่เห็นว่ามันไหลไป
ถ้าจิตมันไหลแล้วเราเห็นว่าไหลไปใช้ได้นะหายใจไปลองหายใจให้หลวงพ่อดูซิตั้งใจแรงไปนิดหนึ่งนะใจมันจะแน่นๆใช้ใจปกติเห็นร่างกายหายใจด้วยจิตใจปกติดูแบบไม่ได้มีความอยากให้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ลองเคลื่อนไหวร่างกายซิสังเกตไหมเวลาเราเคลื่อนไหวเนี่ยจิตเราตื่นตัวได้ดีกว่าหายใจเคลื่อนไหวไหมยกเว้นเวลาเราไปนั่งนิ่งๆไม่ได้กระดุกกระดิกเราค่อยรู้ลมเวลาอื่นเนี่ยร่างกายขยับรู้สึกร่างกายขยับรู้สึกไว้จิตจะมีกำลังมากกว่านั่งหายใจเบอร์สามก่อนหน้านี้มีการเข้าไปแทรกแซงและรักษาสภาวะแต่ตอนนี้รู้สึกเป็นกลางมากขึ้นทำในรูปแบบด้วยการเดินจงกรมและรู้สึกตัวในชีวิตประจำวันหลงไปคิดบ่อยครั้งหนึ่งขณะเดินจงกรมมีความเข้าใจขึ้นมาว่าตัวตนก็เกิดดับเป็นขณะเห็นความสำคัญของปัจจุบันขณะมากขึ้นเห็นว่าทุกอย่างเกิดแล้วดับผ่านมาแล้วก็ผ่านไปขอหลวงพ่อช่วยชี้แนะค่ะเห็นถูกแล้วนะเห็นต่อไปจนมันพอมันยังไม่พอมันเห็นแล้วว่าตัวตนเกิดดับแต่มันก็ยังยึดว่ามีตัวตนอยู่รู้สึกไหมเรารู้สึกมีตัวตนนะแต่ตัวตนนี้เกิดดับถามว่ามีตัวตนไหมมีไม่งั้นมันจะเกิดดับเหรอเราต้องภาวนาอีกนะจนเห็นว่าไม่มีตัวตนหรอกตัวนี้แยกได้แล้วใช่ไหมตัวตนคนทั่วไปตัวตนนี้เที่ยงนักภาวนาก็เห็นตัวตนเกิดดับภาวนาได้ดีมากๆแล้วเห็นตัวตนไม่มีนะไม่ใช่ตัวตนเกิดดับนะเบอร์สี่มีอานาปานสติเป็นวิหารธรรมสวดมนต์นั่งสมาธิและเดินจงกรมอย่างน้อยวันละ1 ชั่วโมงระหว่างวันมีสติตามรู้กายใจเท่าที่จะทำได้เริ่มเห็นตัวตนของนักปฏิบัติทำให้จิตยึดมั่นในสภาวะของสมาธิน้อยลงและรู้สึกถึงความเป็นธรรมดาในการภาวนามากขึ้นบางครั้งเห็นสภาวะขาดออกจากกันเป็นขณะเกิดขึ้นตามเหตุและปัจจัยเห็นความสุขที่เจือความทุกข์ขอหลวงพ่อเมตตาแนะนำด้วยครับดีแล้วล่ะทำอีกนะจุดที่ยังเป็นจุดอ่อนอยู่ก็คือการไปแต่งจิตให้มันนิ่งๆนะตัวนี้เป็นจุดอ่อนนะเราไปแต่งมันนี่นะอย่าไปแต่งให้รู้อย่างที่มันเป็นไม่ใช่ไปแต่งมันเบอร์5เบอร์4ใช้ได้นะความภาคเพียรอะไรก็ดีเสียแต่ยังชอบไปแต่งจิตอย่าให้มันสงบให้มันนิ่งๆนะปล่อยกล้าๆหน่อยเบอร์5ปฏิบัติในรูปแบบโดยการนั่งสมาธิหายใจเข้าพุทหายใจออกโทหลงแล้วรู้ระหว่างวันมีกายเป็นวิหารธรรมผลจากการปฏิบัติศีลดีขึ้นมีหิริโอตตัปปะหลงแล้วรู้เร็วขึ้นเห็นกูเก่งเห็นการเกิดของสภาวะทำได้บ้างแต่ไม่ค่อยเห็นดับขอคำแนะนำค่ะทำไปอีกทำถูกแล้วละทำถูกแล้วก็ทำเยอะๆทำทั้งวันทำสม่ำเสมอแล้วมันดีแล้วค่อยๆสะสมไปหัดใหม่ๆนะเห็นเกิดไม่ค่อยเห็นดับหรอกเพราะอะไรมันยังดับไม่สนิทเลยอันใหม่มันก็เกิดอีกแล้วก็ไปดูอันใหม่นะอันเก่ายังไม่ทันจะดับดีต่อไปพอชำนาญขึ้นนะเห็นดับนะ
เห็นอะไรไหวขึ้นนิดเดียวก็เห็นดับมันไปเด่นที่ตัวดับไม่ใช่เด่นที่ตัวเกิดนะค่อยๆฝึกที่ฝึกอยู่ก็ดีนะอย่าไปยกจิตเอาไว้อย่าไปดันไว้กลัวมันหล่นลงมาปนกับอารมณ์แล้วดันมันไว้นะกล้าหน่อยนะปล่อยมันวันนี้สอนหลายคนนะบอกกล้าหน่อยนะถ้าเราไปแต่งจิตเอาไว้สักอย่างหนึ่งนะแล้วเราคิดว่าอย่างนี้ดีเป็นที่พึ่งที่อาศัยเราก็อยู่ตรงนั้นไปไหนไม่ได้แล้วกล้าหน่อยทิ้งมันไปอยู่กับปัจจุบันเป็นขณะไปไม่ใช่ไปรักษาให้อะไรตัวหนึ่งเคลิ้มนิ่งลอยอยู่นะเบอร์สี่ยังเลิกไม่ได้รู้สึกไหมยังแต่งอยู่ต้องอย่างนั้นอย่างนี้ค่อยหลุดออกมาแต่ยังไม่หมดยังมีน้ำหนักเกิดขึ้นในจิตอยู่เบอร์สามภาวนาดีนะเห็นสภาวะได้ละเอียดแล้วแต่มันยังชอบไหลออกไปดูไหลออกไปดูรู้ว่ามันไหลออกไปดูนะไม่ใช่ห้ามนะถ้าห้ามแล้วมันจะแน่นเราจะดูไม่มีตัวตนไม่มีตัวตนอยู่ที่นี่ต่างหากมัวจะไปดูทางโน้นไม่เห็นในตัวนี้เข้าใจยังเบอร์หกในรูปแบบใช้เดินจงกรมระหว่างวันใช้กายเป็นเครื่องอยู่บวกกับบริกรรมช่วยที่ผ่านมาเจอความทุกข์เห็นจิตใจมันบังคับไม่ได้สั่งไม่ได้มีตัวสะเทือนอยู่กลางอกจิตไม่ตั้งมั่นไม่เป็นกลางขอหลวงพ่อเมตตาชี้แนะค่ะดีแล้วนะอดทนทำไปใจมันท้อแท้มันไม่เบิกบานไม่เข้มแข็งอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรตามรู้ตามดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็แข็งแรงขึ้นมาไม่หดหู่ไม่ซึมเศร้าลงไปเวลาเจอความทุกข์เยอะๆคนในโลกนะจิตจะหดหู่ไปแล้วมันคล้ายๆจิตมันบาดเจ็บนะไม่ใช่เวลาในการเยียวยาจิตใจขึ้นมาตอนนี้ก็ฟื้นขึ้นมาได้หลาย10%แล้วรู้สึกไหมฟื้นขึ้นมาเกินครึ่งแล้วนะดีนะทำของเราทุกวันไปนะถ้าอยากพ้นทุกข์จริงก็รู้นะเราจะเรียนรู้ไปเพื่อความพ้นทุกข์ถ้าเราอยากอยู่กับโลกเราก็ปฏิบัติเพื่อจะหาความสุขดูออกไหมเราอยากพ้นทุกข์หรือเราอยากมีความสุขนะไม่เป็นไรจิตมันยังบอบช้ำร้องไปก็ได้ไม่เป็นไรไม่ฝืนหรอกอยากร้องให้มันร้องไปแล้วเราก็คอยดูไอ้คนนี้มันร้องนะความทุกข์ที่เราเจอเนี่ยไม่ได้ใหญ่หลวงอะไรนักหรอกในโลกก็ทุกข์อย่างนี้แหละแล้วเวลาเราผ่านความทุกข์แต่ละครั้งนะเราจะเกิดความเติบโตทางจิตวิญญาณของเราจะเข้าใจโลกเข้าใจชีวิตมากขึ้นโลกมีแต่ทุกข์ไม่มีอย่างอื่นหรอกน้ำตาที่เราเสียไปในโลกนับจำนวนไม่ถ้วนไม่ต้องไปฝืนมันเรารู้ทันความเปลี่ยนแปลงของมันไปเรื่อยรู้สึกไหมขณะนี้จิตแข็งแรงกว่าเมื่อกี้นี้รู้สึกไหมจิตมีกำลังมากกว่าเมื่อกี้แล้วเมื่อกี้จิตมันหดหู่รู้อย่างที่มันเป็นนะเราไม่ได้ทุกข์คนเดียวในโลกหรอกคนทั้งโลกมันจมอยู่ในความทุกข์แต่มันไม่เคยเห็นเรามีบุญแล้วเราถึงได้เห็นว่าโลกนี้มันทุกข์ถ้าโลกมันรู้สึกโลกนี้มีแต่สุขโลกนี้มีแต่สุขนะไม่พ้นโลกหรอกเบอร์เจ็ด
ครั้งก่อนหลวงพ่อบอกว่าถ้าดูจิตไม่ได้ก็ให้ดูกายช้าๆทีละส่วนหรือส่วนใดส่วนหนึ่งพยายามแล้วแต่ดูเหมือนไม่สำเร็จจิตจะไปดูกายที่หายใจแล้วก็ฟุ้งนั่งจนครบชั่วโมงแต่รู้สึกเหมือนไม่ได้ปฏิบัติเลยถามตัวเองว่านี่เรากำลังทำอะไรเหมือนเสียศูนย์ควรทำเช่นไรต่อคะเห็นร่างกายหายใจก็ใช้ได้นะไม่ว่าจะทำอะไรก็เห็นร่างกายมันหายใจไปเรื่อยๆเวลาเราเดินเห็นร่างกายมันเดินเวลายืนเห็นร่างกายมันยืนดูไปทีละอย่างนั่นแหละร่างกายมันยืนร่างกายมันเดินร่างกายมันนั่งร่างกายมันนอนร่างกายมันหายใจออกร่างกายมันหายใจเข้าตามรู้ตามเห็นไปเรื่อยๆเบอร์7ดีขึ้นนะไม่ใช่ไม่ดีนี่เราไปวาดภาพนักปฏิบัติต้องทำอะไรที่ไม่เหมือนมนุษย์มนาปกตินักปฏิบัติจริงๆนะธรรมดาที่สุดเลยนะกิเลสต่างหากพาให้เราไม่ธรรมดางั้นเราภาวนาจริงๆนะมันเหมือนไม่ได้ภาวนาเลยนะถ้าเราภาวนาเป็นจริงๆอะเหมือนไม่ได้ทำอะไรแค่ว่าร่างกายเคลื่อนไหวเรารู้สึกจิตใจเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงเรารู้สึกก็แค่นั้นเองไม่ได้ทำอะไรมากกว่านั้นไม่ใช่มุ่งทำให้เกิดความดีความสุขความสงบไม่ได้มุ่งละความทุกข์ความชั่วความฟุ้งซ่านอะไรไม่ได้มุ่งเอาไม่ได้มุ่งละรู้สึกกายรู้สึกใจไปนะดีขึ้นเยอะเลยนะเบอร์7นะเทียบกับยุคก่อนนะยุคก่อนเป็นนักปฏิบัติชนิดตะลุมบอลนะตอนนี้ไม่ได้ตะลุมบอลนะรู้สึกกายรู้สึกใจไปร่างกายมันนั่งรู้สึกร่างกายมันหายใจรู้สึกไปร่างกายมันกวาดบ้านรู้สึกไปอย่าน้อมจิตลงไปอย่างนั้นถอยขึ้นมาถอยขึ้นมาเป็นคนธรรมดานั่นแหละเราเห็นร่างกายทำงานไปเรื่อยๆต่อไปอะไรเกิดขึ้นที่จิตมันก็จะเห็นเองไม่ต้องถลำลงไปจ้องมันเบอร์8เบอร์8ตอนนั่งสมาธิต้องจงใจหายใจถึงจะรู้สึกถึงกายที่หายใจทำให้เหนื่อยถ้าลดการบังคับลงจะชอบเคลิ้มเห็นใจไหลไปบ้างเห็นว่าใจเคลิ้มแต่ก็ไม่หายเคลิ้มถ้าฟุ้งหรือเคลิ้มมากบางทีก็พุทโธหรือขยับมือไม่รู้ว่าวิหารธรรมใดที่ใจชอบตอนที่ไม่เห็นใจที่ไหลไปควรทำอย่างไรคะไม่เห็นใจที่ไหลไปก็รู้สึกร่างกายไว้เมื่อไม่เห็นจิตก็ดูกายกายไม่เคยหนีไปไหนเลยกายมันนั่งอยู่รู้สึกกายมันหายใจอยู่รู้สึกนะแค่รู้สึกไม่ให้ไปจ้องมันอย่าไปจ้องเอาเป็นเอาตายแค่รู้สึกลองยิ้มซิลองยิ้มซิรู้สึกไหมร่างกายยิ้มลองทำหน้าบึ้งซิรู้สึกไหมหน้าตาเราเป็นอย่างนี้เนี่ยเรารู้สึกอย่างนี้นะรู้สึกได้ใจธรรมดาอย่างนี้แหละไม่ใช่ลึกลับอะไรหรอกนะตรงนี้เริ่มเคลิ้มแล้วรู้สึกไหมอย่าไปแต่งจิตให้เคลิ้มนักปฏิบัติเกือบ100 ละ 100นะชอบทำจิตให้เคลิ้มไม่ดีหรอกเคยตัวตรงนี้ทำจิตให้แข็งแล้วรู้สึกไหมไม่ไปทำมันนะรู้อย่างที่มันเป็นเห็นไหมจิตมันเบิกบานขึ้นได้เองนี่แหละเฉยๆมันเบิกบานเองแหละจะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานขึ้นมาตรงนี้เริ่มแต่งแล้วรู้สึกไหมเริ่มไปประคองจิตแล้วยิ้มหวานใหม่เห็นร่างกายยิ้มรู้สึกกายไว้ก่อนนะเวลาดูจิตสมาธิมันยังไม่ค่อยพอมจะถลำลงไปดูงั้นร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกไว้นะพอสมาธิมันดีนะจิตขยับนิดเดียวเราก็เห็นเองอะไม่ต้องตั้งใจเห็น
เริ่มแต่งจิตให้นิ่งแล้วรู้สึกไหมนึกถึงตอนที่หลวงพ่อให้ยิ้มแล้วเรารู้ว่าร่างกายยิ้มตัวนั้นเราไม่ได้แต่งอะไรเลยรู้สึกไหมมันสบายกว่ากันงงรู้สึกไหมงงงงก็รู้ว่างงพยายามจะทำแล้วรู้สึกไหมพยายามแล้วหลวงพ่อสอนละเอียดไปมั้งเลยชักงงแล้ว เอางี้นะใครนึกถึงตัวเองนึกถึงร่างกายไว้นะร่างกายยิ้มก็รู้ร่างกายหัวเราะก็รู้นะร่างกายเดินก็รู้ร่างกายนั่งก็รู้ร่างกายทำงานเคลื่อนไหวอะไรก็คอยรู้ไปนะแล้วมันเห็นจิตเองแหละอยู่ๆจะไปดูจิตนั้นจะถลำลงไปดูนะลองดูจิตซิรู้สึกไหมว่ามันไหลออกไปดูนะเพราะงั้นมันยังไม่ชำนาญสมาธิเรายังไม่พอนะรู้สึกกายไว้จิตมันชอบหนีแต่กายมันหนีไปไหนไม่ได้หรอกร่างกายไม่เคยหนีไปไหนอย่างคนติดคุกนะขังร่างกายไว้ได้ไหมแต่จิตมันไปไหนก็ไม่รู้งั้นจิตมันเที่ยวไปได้รอบโลกเลยเที่ยวไปได้รวดเร็วถ้าสมาธิเรายังไม่พอนะเราก็ไม่เห็นหรอกจิตมันเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงเราไม่เห็นจิตเราก็ดูกายจิตมีกำลังเดี๋ยวมันก็เห็นจิตเองแหละนะถ้าสมาธิเราดีดูกายไปเรื่อยๆตรงนี้เราแต่งจิตแล้วรู้สึกไหมโอ้โหเลยเนาะ มันดูยากนะดูช่วงแรกๆนะรู้เท่าที่รู้ได้แหละหลวงพ่อสอนแบบแอดวานซ์มากไปกล่าวว่าเอาไปใช้ได้อีก6 เดือนเพราะฉะนั้นตอนนี้มันยังเห็นไม่ได้ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวอีก5-6 เดือนก็เห็นเองนะตอนนี้รู้สึกกายไปแล้วจิตมันขยับขยื่นอะไรมันจะเห็นเองนะเบอร์ 7ภาวนาอย่าให้เครียดวันนี้ตรวจการบ้านแค่นี้นะพวกเราภาวนานะตั้งอกตั้งใจเข้าสำรวจตัวเองไปต้องการแค่ไหนต้องการอยู่กับโลกก็ทำความดีไปต้องการพ้นโลกก็เห็นความจริงไปความจริงของกายใจเรามีเสรีภาพนะต้องการอะไรแค่ไหนก็ทำเอายุติธรรมมากเลยส่วนใหญ่คนในโลกนะส่วนใหญ่เนี่ยใจมันไม่เด็ดเดี่ยวพอที่จะพ้นโลกจริงยังอาลัยอาวรณ์อยู่ทำไมอาลัยอาวรณ์เพราะมันไม่เห็นทุกข์ถ้าไม่เห็นโลกนี้ทุกข์นะมันไม่อาลัยอาวรณ์หรอกที่มันอาลัยอาวรณ์เพราะมันยังไม่เห็นทุกข์แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นการไม่เห็นทุกข์มันคือไม่เห็นธรรมไม่เห็นอริยสัจรู้ทุกข์ก็คือรู้ธรรมรู้อริยสัจได้ตราบใดที่เราไม่รู้ทุกข์เราไม่รู้อริยสัจเราก็ยังเวียนว่ายตายเกิดไม่เลิกมีนักปฏิบัติพวกหนึ่งนะเขาพยายามพิจารณากายนะเป็นปฏิกูลอสุภะอะไรเนี่ยพิจารณาเรื่อยๆพิจารณาไปจิตก็ค่อยคลายออกจากราคะนะในส่วนจิตไม่มีราคะอันนี้ที่เขาพิจารณากายมานะเขาจะรู้สึกจิตไม่มีราคะได้พระอนาคาแต่วิธีปฏิบัติที่หลวงพ่อสอนให้พวกเราดูนะอยากพ้นจากกามก็ต้องเห็นโทษของกาม
เห็นความเป็นไตรลักษณ์ของกามความไม่มีสาระของกามนะอันนั้นแหละถึงจะพ้นจริงๆถ้าเราพิจารณาอสุภะไปเรื่อยๆนะเหมือนไม่มีราคานะแต่มันไม่มีราคาเพราะกำลังของสมาธิแต่ถ้าเราเห็นกระทั่งกามราคะอะไรที่ในโลกเขาว่าอร่อยนักนะเราเห็นว่ามันคือตัวทุกข์นะเห็นจริงๆนะไม่ใช่โมเมคิดเอานะมันละของมันเองนะงั้นหลวงพ่อเคยพูดให้ฟังนานนักหนาแล้วว่าคนที่ดูทางกายเนี่ยแล้วเขาเห็นความไม่มีสาระของกายเขาวางกายได้เป็นพระอนาคามีได้อันนั้นเห็นทุกข์ของกายนะแต่พวกเราดูจิตเราไม่ได้ดูกายเป็นหลักแล้วมันวางกายได้ยังไงมันวางกายได้เมื่อจิตมันมีปัญญานะเห็นว่ามีความอยากเกิดขึ้นเมื่อไหร่มีความทุกข์เกิดขึ้นมานั้นความอยากในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะเกิดขึ้นที่ใดเกิดขึ้นคราวใดความทุกข์เกิดขึ้นคราวนั้นเนี่ยจิตมันจะวางกามมันพ้นจากกามเพราะมันรู้แล้วกามนี่เป็นตัวทุกข์ไม่ใช่ตัวดีเนี่ยสายดูจิตนะอาจจะไม่คล้องแวะไปที่กายเลยดูแต่จิตนี่แหละมันก็ผ่านขั้นที่3ได้หลวงปู่เทศนะท่านเคยสอนน้องหลวงพ่อไปหาท่านด้วยกันนะเขาไปถามท่านว่าทำยังไงจะละกามได้อยากละกามแต่จิตยังอาลัยอาวรณ์อยู่ท่านอุทานเลยนะอ้าวอาลัยอาวรณ์มันก็ละไม่ได้สิต้องเห็นโทษของกามเห็นทุกข์นั่นเองงั้นการเห็นทุกข์นั่นแหละมันก็จะละสมุทัยได้เห็นทุกข์ของกามคุณอารมณ์รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะทั้งหลายมันก็ละความอยากในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะได้เห็นทุกข์ของฌานสมาบัติได้ก็ละรูปราคะได้นอกจากการเห็นทุกข์แล้วไม่มีทางเลือกทางอื่นหรอกเส้นทางของอริยสัจนั้นคือเส้นทางของการรู้ทุกข์จนกระทั่งมันละสมุทัยเองหลวงพ่อดูจิตมาเรื่อยๆนะแล้วก็วันหนึ่งไปถามหลวงปู่ดูลผมต้องย้อนไปดูกายไหมท่านบอกว่ากายเป็นของทิ้งเมื่อเข้ามาถึงจิตแล้วไปเอาอะไรกับกายกายเป็นของทิ้งอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูมาเรื่อยๆนะในสุดเราก็เห็นนะจิตมันอยากอะไรอยากในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะอยากทีไรเป็นทุกข์ทุกทีเลยเนี่ยมันเข้าใจอริยสัจขึ้นมาอีกตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์แล้วตัวกรรมคุณอารมณ์ทั้งหลายที่ได้มานะก็ล้วนแต่ตกอยู่ในความไม่เที่ยงเราเห็นรูปอย่างนี้ทีแรกก็จิตยินดีพอเห็นรูปนี้นานๆจิตก็ยินร้ายเบื่อแล้วตัวที่ยึดถือมันคือตัวจิตถ้ามองเข้ามาเห็นถึงตัวจิตนะเห็นความไม่มีสาระแก่นสารมันก็แค่อารมณ์อย่างหนึ่งเท่านั้นเองจะกามคุณอารมณ์นะหรือรูปฌานอรูปฌานมันก็คือตัวอารมณ์นะอารมณ์ในกามาวจรอารมณ์ในรูปาวจรอารมณ์ในอรูปาวจรในรูปฌานก็คืออารมณ์จิตกระทบอารมณ์คราวไรจิตทุกทีเลยนะจิตกระทบอารมณ์จิตก็ทุกข์นะอารมณ์ในที่นี้ก็คือกามคุณอารมณ์นะในกามาวจรอารมณ์คือรูปฌานอารมณ์คืออรูปฌานถ้าจิตไปยินดีไปพอใจไปเกาะเกี่ยวจิตก็ทุกข์เลยเห็นอย่างนี้ก็วางนะถ้าเห็นโทษของการที่จิตไปยึดกามจิตก็พ้นกามนะเห็นโทษของการที่จิตไปยึดสภาวะธรรมอันประณีตทั้งหลายมันก็วางจิตลงไปสุดท้ายมันก็วางจิตลงไปงั้นนอกจากการเห็นทุกข์แล้วไม่มีทางเลือกทางที่สองหรอก
ก็ต้องเห็นทุกข์จนละสมุทัยจนกระทั่งแจ้งนิโรธเกิดอริยมรรคขึ้นนี่คือเส้นทางวันนี้เทศน์ให้ฟังเท่านี้พอแล้วนะ